แต่ก็ที่เราเคยบอกไปนะว่ากระสอบเนี้ยเพื่อนๆเห็นแล้วบอกว่าดีกระสอบอื่นเราก็ไม่รู้ใช่โอ้โหเลิศเลยล่ะรุ่นเก่าลายปั่นเหลาครับพี่น้องง่ายพี่น้องเฮ้ยผมไม่ดูป้ายราคา25,000มีทอน ถูกไม่แพงหรอกเจ้าอย่างนี้นะยังไงถ้าเทียบกับลูกที่แล้วที่พี่นิวเปิดนี้เท่าตัวเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกที่แล้วที่พี่นิวเปิดจะอยู่เลทกลางๆลูกเนี้ยโดดให้พี่นิวให้ดูละดูนี่นะครับของที่ได้ไปมันเกินคุ้มนะครับบางรายวิวนะตอนนี้ก็สอบเหลืออีกแค่8ลูกสุดท้ายแล้วนะดูว่าคลิปลงไปแล้วอาจจะหมดหรืออาจจะเหลือน้อยลงใช่นี่มาอยู่กับแดฟาคนเดิมเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเนี้ยอยากมาเทสฮะว่ายังเสถียรอยู่ไหมป้ายนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเข้ามาเลยฮะมาดูตัดกระสอบซูมมาใกล้ๆเลยนี่เอายังเอาเทสลูก2นี่อะไรเอาซูมเข้าซูม90หรอป้ายนี้นี่ฮะแยกไว้ฝั่งนี้น้ำ2เราจะโยนมาด้านหน้าเชิญเปิดดิผมเปิดเลยเหรอเปิดเลย90อีกตัวนี้เนี่ยไหนฮะเลบ้าได้นะครับตัวนี้ได้ตังค์ได้ตังค์แต่ไซส์เล็กไปได้อยู่บิทเทิลกระสอบที่แล้วพี่บาทคิดว่าไงบ้างก็โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเสมอหรือเปล่าเกิดไม่เสมอทำไงไม่เสมอก็ทำอะไรไม่ได้ก็ที่บอกไปนะว่านี่ดิสนีย์ครับมันอาจจะดีหรือมันอาจไม่ดีมันไม่รู้เหมือนกันเนาะสวยมากคาแขนยาวหลานเป็นแล้วมีคนอื่นเปิดไปบ้างยังมีครับขายไปก็หลายลูกอยู่เปิดเองลงหน้าร้านก็หลายลูกนี่อะไรเนี่ยก็สวยไหมก็โอเคครับผมฮาเล่ครับดูหลังด้วยหลังครับหลังมากสีเนี่ยได้เหรอได้ตังค์อยู่เรื่อยน้ำ2มันสภาพดีสภาพดีจริงมีหลายทุกตัวแต่กระสอบที่แล้วไม่มีผ้าบางเลยหรอไม่รู้ต้องมารอลุ้นสอบนี้เอาเต้นลายสวยพี่นิวลายสวยมากอะไรฮะลิงสโตนปั๊มคออะไรอันนี้แต่กระสอบพี่นิวที่แล้วรู้สึกว่างานลายแปลกเยอะได้เจ้าวงคุยกับพี่โมพี่โมบอกว่าเป็นไงพี่โมบอกว่าไซส์เล็กเยอะนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้นะรู้ก็เรื่องแล้วแต่เพราะว่าลูกนี้เท่าที่ดูนี่ไซส์ปกติไซส์ปกตินี่เรียกว่าลูกนี้เป็นของดวงพี่นิวว่าดวงพี่นิวมาอยู่ที่ดวงใช่ไหมจริงๆมาอยู่ที่ดวงนั้นขึ้นมาปุ๊บเห็นปุ๊บเอาจองเลยอุ้ยน้ำ2การ์ตูนน้ำ2มันสวยครับอุ้ยเอากระดิ่งก่อนตัวนี้สวยกระดิ่งกันจากที่เปิดไปยังไม่ถึงครึ่งขอบก็ออกปกตินะครับไซส์ออกสนุกดักใช่ดวงนี้เพราะว่าพี่มีดวงนะแสดงว่ามันถูกลูกมันเลือกคนนะใช่เราคนเลือกมันก็บางมันก็บางนะหูสวยสวยครับสวยใครตรงสายรีบมา1148หรืออยากจะซื้อน้ำ2ซื้อหัวมีหมดครับอันนี้เลย2057ซับมารีนสโตร์อะไรวะบิ๊กเหรอใช่เก็ตบุ๊กทันที่รุ่นเก่าตัวใหญ่มากเลยรุ่นเก่ารวมแม่มดยังเจอทุกบ้านนะเจอทุกบ้านสอบแท้ต้องมีครับข้อสอบแท้ต้องมีแล้วตัวนี้ยังไงเนี่ยอันนี้ได้ดิ90นี่ดำเป็นพรึบเลยนี่ดำพรึบเฮ้ยฟันอะไรมันคืออะไรวะเรื่องอะไรวะนี่เป็นมวยปั้มครับตัวนี้ได้ตังค์เลยโอเคนะครับรุ่นนี้ถ้าคุณน่ามาท่าอันนี้เปล่าไอ้ไลออนคิงเปล่าใช่ป่ะ
ที่มันพูดเนี่ยหรือว่ามันเป็นภาษาชนเผ่าเฉย ตรงนี้ดำปุ๊บเลยอ่ะ เปิดกระสอบไม่ต้องเลือกดำ เลือกดำ ๆแต่สำหรับผมนะผมเปิดหมดอ่ะ ๆจริงเหรอ เออ เอ้าก็เราขาย แล้วแต่ หัว ความ ขาย เชื่อ หางนี่ แล้วแต่ความเชื่อ เอ้ย ลอนจอน ได้ตังค์ได้ตังค์ มันเองใช่ไหม ใช่ยก ได้ตัวนี้ได้ เอ้ย หมูแมทได้ แมท ตัวเนี้ย ปั๊มคอ ได้ครับได้ มันดีนะ แสดงว่าแกทำบุญมาดีไม่ก็ดวงแกดี ก็ที่บอกไงที่ผ่านมาไม่เคยได้ อย่างเราไม่เคยได้ มันดีรูปที่แล้ว ทีม ดวงมันดีจริงๆนะ ถือว่าโอเคนะ พี่โมเห็นแล้วอย่าน้อยใจนะจ๊ะ นี่90แต่ไม่รู้ว่าเสื้ออะไรน่าจะเป็นเสื้อทีม เสื้อทีม 9090ครับได้ตังค์ครับ ได้ตังค์ นั่น นี่เหรอ ไมเดอร์แมนอะไรวะ เอ้ย อะไรวะพี่แมทริก้าใช่เหรอ ใช่ไหม ใช่ดิ งานปั๊มคอแต่ก็ เล่นได้ออกไป อะไรครับ ตัวนี้ลายมันดิลายแบบสุดจัดอ่ะ มันดวงมันดีจริงๆนะเนี่ยเรา ว่า เป็นครับข้อสอบนี้มันดีนะ โอเคเลยนะตอนนี้ ก็ที่บอกไปเนาะบางคนไปแล้วอาจจะได้ไม่ดี อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ใช่มันขึ้นอยู่กับดวงจริง จับเป็นโรบินฮูดไหนปั๊มคออ๋อ โอ้ปั๊มคอก็สวยนะ แต่90 ไม่เคยเห็นนะ เป็นใหม่อะไรไม่รู้ใคร โยน ถือว่าโอเค อุ้ยแรปเปอร์ดีไหม ดี หรือไง เอาว่าเนี่ยสวยนะเนี่ยอารีนาแกน เร็วนะ เอดีน่า อารีนาแกนใช่ป่ะ ใช่ สวยโอ้อันนี้อะไรวะพี่ไม่รู้จักว่ะเวลาสวยว่ะ เอาก็ทาเลน ใช่เหรอ นี่ไงก็ทาเลน อะไรแยกไว้ก่อน แยกไว้ก่อน กันเขาเรียกว่ากันตกควาย มาแล้ว นางฟ้าสีนี้ยังไงอ่ะถ่ายได้เหรอ ไม่รู้อะไร ไม่รู้แยกไว้ก่อน อันนี้ไม่รู้รูปหน้ารูปใครสวยอันนี้แบบเพย์บอยคาร์ตี้เปล่าแรปเปล่า แล้วเหรอ แรป เฮ้ยนี่อะไรขอดูหน่อยไม่เอา หมา แยกไว้ก่อน น้ำสองมันสวยมาก ฮะ น้ำสองมันสวย น้ำสองมันสวยเนาะ ใช่ เอา โอ้โหมันตลิกะงานป้ายอะไรวะงานไทย งานไทย ได้อยู่ถือว่าโอเคไทยเก่านะ งานไทยนะงานไทยนะ ไทยเก่าเป็นตลิก้า ไทยเก่านะ เล่นได้ครับ โอ้เฮ้ย รู้สึกว่าคุณจะดี มันจะดีว่ะ ทุกลูกเลยนะ โอ้ พี่นิวเอาไป2ลูกนี้ดี ดีทุกลูกเลยอ่ะนี่ฟอนต์อ่ะ ก็ไม่ใช่ดิเทเลอร์ใช่ดิเทเลอร์สวิฟต์เนี่ย ไหนแต่ลายมันอ่อนมากเลยแยกไว้ก่อน แยกไว้ก่อน เฮ้ย เทปสักตัวดิ โอ้โห แรปครับสวยครับสวยแล้วหางมีสกรีนทุกตัวนะครับนี่อะไรวะ ลิง จะสึไคเซน เฮ้ย ตัวนี้สวยเวทโค้ดอ่ะ ไม่ใช่เวทโค้ด ช็อปเปอร์ไบต์ตัวนี้สวย เหมือนฟิวเวทโค้ด ได้ตังค์หัวหน้า อุ้ยก็ไม่ดีโอ้ โอ้โหสวยไอเนี่ยแบรนด์เนี้ยตะเกีย อ๋อเหรอแบรนด์เดียวกันเหรอ ใช่แบรนด์นี้แหละสวยมากโอ้โหไอรอนไมเดนครับ ไอรอนเมเดน ป้า2,000นะ เย้ งานปกแต่ละอัลบั้มนี้นั่นแหละ นี่ได้โชว์เรา นี่โอ้ ใครไม่รู้ครับ แต่ได้ตังค์อะผมว่าตัวเนี้ยดีอยู่ 2,000 ต้น ทำไมแบบลูกนี้มันดี 2,000 ต้น One Direction ไปด้วยแมนงานป้ายปะ Spider-Man ป้ายปะ งานป้าย ครับได้ครับได้เล่นตัวนี้ได้เล่นเลย ได้ตังค์ สวยมาก สวยมาก กี่บาท ไหนดูดิหลักพันแน่นอนชัวร์เลยนะชัวร์เลย ใครสายหนังกำลังอินนะตอนนี้ ใช่หลักพันชัวร์เลย โอ้ย สวยลูกนี้ผ่านแล้วนะ ผ่านมาก สลิปน็อตโอ้โหป้ายครับโอ้โหบ้าไปแล้ว ตายบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วอีเกิล ไปแล้วสวยไม่รู้จักอ่ะเขาคือใครคือเขาแต่ลายสวยโอ้โหสไปเดอร์แมนตัวหนึ่ง ใช่กำลังมาป้ายดำด้วย ไอตัว
ขายอันแรกหรือว่าทำลายสถิติไอ้แม่นะพี่ เฮ้ย ทำลาย ผ้าจริงดูผ้าดิโอ้โหมามุ้งมาเลยผ้าจากผ้าแม่งรู้ว่านึกถึง3Dพวกเนี้ย วันนั้นใจโน้นนี่ไหม ใช่ เซอร์ไหม ใช่ป่ะไม่รู้ดิไอ้ตันจอนตันเซอร์ อ้าว อีกแล้ว อ้าวดูลายมา เป็นเมาเทนแมงมุมว่ะ ไหนครับไหน เมาเทน ค แม รับ งมุมว่ะเมาเทนแมงมุมว่ะ อย่างเดือด พี่นิวแม่งท่วมอ่ะวันเนี้ย เฮ้ยลูกนี้ดีกว่าลูกที่แล้วอีกว่า ตู้เดียวเกิดเลย เอ้ย ฮาโลวีนสวยมากลายสวยมากเลยลายสวยมากบางทีมครับ โอ้ยลูกนี้ โอ้โห คืออะไรคืออะไร สวยจัด เอ้ยคืออะไร แล้วบางลายวิว XL โอ้บ้าไปแล้วลูกพี่ เฮ้ย พี่นิวดูตัวนี้ก่อน ดูไหน ผมว่าแปลกตัวเนี้ย ดูแบบ นี่ฮะอาร์ตครับมันเป็นอาร์ตนะ โอ้ย ดี ปีสำคัญตัวนี้ดี ดี โอ้บ้าบังช่วยบังช่วยยันยาวรุ่นเก่าเหล่าตัวหนึงรุ่นเก่าลายปั่นเหล่าครับพี่น้อง ง่าย พี่น้อง เอ้ย ดาวซุนกับพี่น้อง เย่ ภาษาใต้มันต้องมีประสบ โอเค แต่เก็บเดียวครับแต่เก็บเดียวดูเดี๋ยว เอ้ย จำเดี๋ยวอะไรนี่แต่เก็บเดียวดึงตัวไหนก่อน ดึงตัวไหนก่อนอันนี้ ยังไง จำป้ายเชอรี่ ไม้เชอรี่ กับตะเก็บเดียวสีดำเอาไหนก่อน เอาตะเข็บเดียว ตะเก็บเดียวตะเก็บเดียวป้ายโอเนต้า ได้เดลต้า อะไรวะ เฮ้ย อะไร ไม่ต้องดูผมจอง ไอ อะไรอ่ะ โยนทิ้งเหลา ลายธรรมดา โรนัลโด รุ่นนี้ต่อ ได้นั่นได้ อันนี้ได้แน่นอน มา ได้บังเลยตัวนั้นได้บังเลย ว้าว โอ้ยสวยมากทางดีหัวโดดนะลูกเนี้ยเฮ้ย ลายรอบ สวย ลายรอบ โอ้โห แล้วมันมีป่าหน้าลุ้นตัวหนึ่งหรือเปล่าใช่ป่ะ นี่ไง นี่อะไรวะ บาหน้า สเลเยอร์อู้เก่าตายแล้ว เดี๋ยว กระพือหวาน อันนี้เราไม่มีการเตรียมนะ ไม่มีเตรียมครับ ไม่เตรียมนะ สวยมาก เราได้เองนะดวงอะเนาะ ใช่ ดวงที่จะเป็นของเรา อันนี้น่าจะป้ายบกค่ำป่ะพี่ใช่ป่ะไหวเลยตัวนี้นะได้ตังค์3-4 พันได้เลย เย่ สวยมากครับ 5,000นะโอเค คือมันได้ ฟิลแบบกำลังเฟด คือมันได้ โอ้โห เลิศเลยล่ะ ดีมากอ่ะ เลิศเลยล่ะ ดี เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ อะไรเนี่ยอ่ะไม่มีอะไรละ เฮ้ย มาช่วยนักเสีย เฮ้ยสวยว่ะใจเย็น เอาผ้าบางอีกตัว ไปซื้อ ครับ ที่ห้อง ผ้าบางอีกตัวครับ 1148ไปซื้อที่ห้อง ขอราคาตัวนี้เลย 1148ใจเย็นขอไปทำการบ้านกัน พี่ขอดูหน่อย รันมาก90 ใช่โอ้โห โอ้โหโอ้ยลายดี ตัวนี้สวยมากเรียนเชิญนะฮะชั้น2 1148ตัวนี้เดือดพี่ ตัวนี้เดี๋ยว อีกตัวนี้ขายดีๆนะ รับรอง ขายดีๆ ไม่ต้องกลัว ตัวนี้ก็เป็นดวงของพี่นิวนะถ้าให้ผมตีประมาณผมขาย10 ตัวน่าจะได้ประมาณ 20,000 กว่าดูตาเปล่าเลย เรียบร้อย สวยมาก โอเค สวย อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการให้ฟัง เป็นไงอ่ะต้องถามเจ้าของป้ายก่อน เหรอผมไม่ดูป้ายก่อน ฮะ ราคา 25,000มีทอนทอนเท่าไหร่ ประมาณ ทักมาเดี๋ยวบอกว่าทอนเท่าไหร่ ทอนเท่าไหร่นะ แต่ถูกไม่แพงหรอกถ้าเอาอย่างนี้นะ ยังไงฮะยังไงถ้าเทียบกับลูกที่แล้วที่พี่นิวเปิดกับ เทียบกับลูก นี้ ที่แล้วที่พี่นิวเปิด อันนี้เท่าตัวเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าลูกที่แล้วที่พี่นิวเปิดอ่ะจะอยู่เลทกลางแต่ลูกเนี้ยโดด ซึ่งกระสอบเนี้ยมันหัวมันมีทุกลูกพี่นิวแค่ว่ามันโดดไม่โดดเหมือนรอบนี้ ครับ โดดให้พี่นิวให้ดูอ่ะ ดู 90นะ นี่นะครับ 90อะไรแต่เปิดให้ดูทีละตัวเลยว่ากระสอบของผมลูกละ 25,000มีทอนเนี่ยในยุคปี 2026 เนี่ยมันออกยังไงนะครับนี่นะฮะผ้าบางนะครับ อันนี้คือบอกตรงๆ อันเนี้ยคือพี่นิวมาขึ้นมาวันนั้นอ่ะ
ขึ้นมาเจอแล้วเห็น ใช่ หมา ก็โดน หมา เล แบ ย บโอ้โหโดน เลย มันมีสิ่งอะไรไม่รู้ว่าเอ้ย ต้องใช่ไหม ต้องอ่ะจองเดี๋ยวมายก เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวเลเยอร์ 90คือวันเนี้ยผมมายินดีกับพี่นิวด้วยจริงๆ เพราะว่าของที่ได้ไปอ่ะ มันเกินคุ้มนะครับ มันเกินคุ้มเลยนะนี่ผ้าบางลายวิวนะ โอ้โห สวยมากนะครับ อันนี้ถือว่า ดวงไหมก็เท่า ดว ที่ ง เค ด้วย ย แต่ถ้าสอบไม่ดีมันไม่ได้พี่ ใช่ มันอยู่ที่กระสอบนะอีเกิลครับ อันนี้คือที่บอกไปอ่ะ คือดีที่สุด ดีที่สุด ดีที่สุด ที่เคยไปยกมา เล จ บ้า ริงๆ อันนี้คือคุ้ม ในบ้าน คุ้มค่า คุ้มราคา แล้วก็ทำงานได้ซึ่งบอกต ยิ ก น ใจ ดีด้วย เลยว่า ใช่ โอ้โห คือผมนั่งเปิดกับแกเนี่ยเดี๋ยวผมยังสั่นอะจริงๆ เพราะว่าออกมันออกดีมากนะครับ ใช่ นะฮะนี่คือลูกที่โดดนะครับ ลูกที่โดดลูกที่ได้นะนี่ฮะ มันแสนจะ งานป้าย แฮป นะ ปี้อ่ะไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนจริงๆนะหรือมันจะเป็นดวงของเรา ใช่อยู่ที่ดวงด้วยนะแต่ก็สอบรอบนี้ดีสอบรอบนี้ดีครับ เราสอบดี รอบนี้ดี เพราะว่า แต่คนอื่นดีไม่ดีไม่รู้นะ คือเพราะว่าผมอ่ะขึ้นไปเทสมาเอง ครับ ใช่ ผมมาขึ้นไปเทสแล้วก็กล้าที่จะซื้อมา อืม เอามาให้ทุกคนนะตอนนี้ก็สอบเหลืออีกแค่8 ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ แต่รู้สุดท้ายเหรอ 8 ลูกสุดท้ายแล้วก็จะลงประมาณสัปดาห์นี้หน้าร้านของ โอเค 1981นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปลงไปแล้วอาจจะ จะหมด หรืออาจจะเหลือน้อยลง ใช่ เพราะว่า แต่เหลือน้อยลงอ่ะแน่นอน เพราะว่าผมน่าจะเปิดเอง ลงร้านด้วยนะครับ อุ๊ยรูปนี้ดีมากอ่ะ ดีมาก ดีกว่ารูป แฮปปี้เลยยอดเลย อันนี้ได้เห็นข้างหลังนี่งานขายหมดเลยนะครับ โอเคอ่ะ งานขายหมดเลย เดี๋ยวพี่นิวจะแปะลิงก์ของแบฟาน ใบฟาน นะแบฟานไว้ที่ใต้คำอธิบายก็มาคุยกันว่า 25,000มีทอนกี่บาท มี เนาะ ทอนกี่บาท แต่ราคา ทอน จับต้อง แน่น ได้ จับต้อง รา ได้ คาจับต้องได้ สบายมากนะ สบายเลยล่ะ ในกระสอบในยุคปี 2026ป่ะ 26 ใช่ 2026 มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้นะ อ่าฮะโอเค คลิปหน้าจะมีกระสอบอะไรมาให้รีวิว หรือเปิดให้ดูก็ฝากกด subscribe กดติดตาม ได้ นะฮะแล้วใครสนใจที่อยากจะมาซื้องานของพี่นิวก็ชั้น 2 1148 ที่ 1981โซแอนโซถ้าอยากจะมาซื้อ โอ้ขอบคุณครับ งานหลากหลาย ได้เลยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ ก็ชั้น ชั้น 3 ห้อง 2057 ครับ 2057 Submarine ซับมา Store รินสโตร์ครับบอกว่ามาหาบางฟานกับบางยาก็ได้ ฮะ โอเค ไปละ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ